วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่หลายคนกำลังสนใจกันมากเลยนะคะเรื่องที่ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยกำลังจะมาแทนที่โปรแกรมเมอร์จริงหรือเปล่าเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาร่วมพิจารณากันค่ะครับเป็นเรื่องที่คุยกันเยอะมากช่วงนี้ใช่ค่ะคือภาพรวมตอนนี้เนี่ยเครื่องมือ AI อย่างพวก ChatGPT GitHub Copilot หรือว่า Gemini มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของนักพัฒนาไปแล้วจริงๆนะคะ ครับผมมีผลสำรวจล่าสุดปี 2025 บอกว่า 90%ของทีมพัฒนาใช้เครื่องมือ AI ช่วยทำงาน โหเกือบทั้งหมดเลยนะนั่นใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเกือบครึ่งหรือประมาณ 48%เนี่ยใช้มากกว่า 2 เครื่องมือพร้อมกันด้วย อืมแสดงว่ามันเข้ามามีบทบาทเยอะจริงคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเครื่องมือพวกนี้มันส่งผลกระทบต่องานโปรแกรมเมอร์จริงๆแค่ไหนคะ มันเป็นแค่ผู้ช่วย หรือว่ากำลังจะเข้ามาแทนที่กันแน่ เรามาลองดูข้อมูลกันค่ะ ๆครับถ้าดูเรื่องประสิทธิภาพนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะจากการสำรวจเดียวกันเนี่ยผู้ใช้งาน 62%บอกว่าประสิทธิภาพการทำงานเขาเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 25%เลยนะ 25%เลยเหรอคะใช่ครับแล้วมีถึง 8%ที่บอกว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวโหเท่าตัวเลยครับแล้วถ้าเจาะจงไปที่ GitHub Copilot เนี่ยมีการศึกษาพบว่ามันช่วยให้เขียนโค้ดบางประเภทเร็วขึ้นเยอะมาก อย่างพวกโค้ดพื้นฐานเซิร์ฟเวอร์เร็วขึ้นถึง 55.8%เกือบ56%เยอะมากนะคะครับผม แล้วก็ยังช่วยลดเวลาเขียนเอกสาร หรือว่าแก้บั๊กไปได้อีก 30-50%ด้วย อือหือแสดงว่าข้อดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันช่วยเร่งงานซ้ำๆที่น่าเบื่อหรือที่เรียกว่า boilerplate code ใช่ไหมคะใช่ครับ พวกโค้ดพื้นฐานที่ต้องเขียนบ่อยๆ หน้าตาคล้ายๆกัน ก็ทำให้นักพัฒนาเอาเวลาไปคิดเรื่องที่มันซับซ้อนกว่าเดิมได้แล้วก็ยังช่วยให้โปรแกรมเมอร์มือใหม่เริ่มงานได้เร็วขึ้นด้วยหรือเปล่าคะมีส่วนช่วยได้ครับ แล้วก็ยังช่วยเรื่องหาข้อผิดพลาดเบื้องต้น หรือสร้างโค้ดทดสอบอย่างพวก unit test ได้ด้วย อ๋อค่ะพวกเทสเล็กๆทีละส่วน ครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะ AI ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถแบบว่าคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้ด้วยตัวเอง อืมก็คือยังสร้างสรรค์เองไม่ได้ใช่ครับ แล้วโค้ดที่ AI สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องความถูกต้อง ความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือ IP อ๋อเรื่องลิขสิทธิ์นี่สำคัญนะคะ สำคัญมากครับ สุดท้ายแล้วยังไงก็ยังต้องมีคน มีโปรแกรมเมอร์เนี่ยแหละครับ คอยตรวจสอบ คอยแก้ คอยปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็ตัดสินใจในภาพรวมอยู่ดี ข้อจำกัดตรงนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญในเอกสารที่เราดูมานะคะ เหมือนว่าเขาจะมองไปในทางเดียวกัน คือแนวคิดไฮบริดโมเดลครับผม คือมองว่า AI เป็นเหมือนผู้ช่วยที่เก่งมากๆ แต่ไม่ใช่ผู้ที่จะมาแทนที่ทั้งหมด มีคำพูดหนึ่งน่าสนใจ บอกว่าถ้าคนเก่งๆใช้ AI จะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้น อืม เป็นคำที่น่าคิดครับ แล้วก็มีข้อมูลจาก CEO ของ GitHub ด้วยนะคะที่อาจจะทำให้หลายคนสบายใจขึ้น เขาบอกว่าจำนวนนักพัฒนาโดยรวมไม่ได้ลดลงนะ แต่กลับเพิ่มขึ้น อ้าว เพิ่มขึ้นเหรอครับ ใช่ค่ะ เพราะ AI มันช่วยให้เราขยายขอบเขตงานพัฒนาได้มากขึ้น ทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้นได้ อ๋อ เข้าใจได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีการคาดการณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันว่า งานระดับเริ่มต้นพวก entry level ที่เน้นงานซ้ำๆรูปแบบชัดเจนเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบ กระทบยังไงคะก็คืออาจจะลดลงประมาณ 27%เพราะเป็นส่วนที่ AI ทำได้ค่อนข้างดี อ๋อค่ะ แต่ในทางกลับกันงานระดับสูงที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาซับซ้อน การตัดสินใจที่ต้องใช้วิจารณญาณมากๆ อันนี้ยังเป็นที่ต้องการสูงมาก ค่ะ จุดนี้มันสะท้อนชัดเลยครับว่าการปรับตัวเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนี่สำคัญสุดๆเลยตอนนี้ แล้วทักษะใหม่ๆที่จำเป็นในอนาคตที่พูดถึงในข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างคะดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เขียนโค้ดเก่งๆอย่างเดียวแล้ว ถูกต้องครับไม่ใช่แค่เขียนโค้ดแล้วทักษะสำคัญที่เน้นๆกันก็คืออย่างแรกเลย prompt engineering prompt engineering ครับคือความสามารถในการตั้งคำถามหรือคุยกับ AI ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดอ๋อ เหมือนต้องสั่งงาน AI ให้เป็น ใช่ครับแล้วก็ทักษะการตรวจสอบและแก้ไขโค้ดที่ AI สร้างขึ้นหรือโค้ดรีวิวกับ debugging อันนี้ก็สำคัญมากเพราะ AI ก็อาจจะพลาดได้ใช่ไหมคะ แน่นอนครับ
มันอาจจะสร้างโค้ดที่ทำงานได้แต่ไม่ปลอดภัยหรือไม่ตรงตามมาตรฐานที่ดีแล้วก็ยังมีการออกแบบสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ระบบใหญ่ๆ Software Architecture and System Design อันนี้ก็ยังต้องใช้คน ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือความเข้าใจเรื่องจริยธรรม Ethical AI เรื่องลิขสิทธิ์ IP แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Data Privacy ที่มันเกี่ยวกับการใช้ AI โดยตรง อืม เรื่องตรวจสอบโค้ด AI นี่ดูสำคัญมากจริงๆนะคะ เหมือนเป็นด่านสุดท้ายเลย ใช่ครับ แล้วถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงบทบาทเลยนะ จากเดิมที่อาจจะเน้นเป็นคนเขียนโค้ดหรือโคดเดอร์อย่างเดียว ค่ะ ไปสู่การเป็นคนเขียนโค้ดและคนวางแผนจัดการ หรือโคดเดอร์บวกกับออร์เคสเตรเตอร์ Orchestrator หมายถึงยังไงคะ ก็คือนอกจากจะเขียนโค้ดเองส่วนหนึ่งแล้ว ยังต้องรู้วิธีเลือกใช้ สั่งการ ควบคุม แล้วก็ตรวจสอบผลลัพธ์จาก AI หลายๆตัว ให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนเป็นวาทยากรคุมวงออร์เคสตราที่เป็น AI อะครับ อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนต้องคุมวง AI ให้ได้ ประมาณนั้นเลยครับ สรุปจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ก็คือ AI เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาที่ทรงพลังมากๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่จะมาทดแทนโปรแกรมเมอร์ทั้งหมดได้ในเร็ววันนี้ ครับผมยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการปรับตัวการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการใช้พร้อมให้เก่ง การประเมินคุณภาพ ความเสี่ยงของโค้ดที่ AI สร้าง แล้วก็ความเข้าใจในมิติทางจริยธรรมด้วย ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อ อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ คือ ในเมื่อ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการจัดการงานโคดดิ้งพื้นฐานงานซ้ำๆเนี่ย ค่ะ แล้วอะไรล่ะ คือคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ที่โปรแกรมเมอร์ที่เป็นมนุษย์จะสามารถมอบให้กับโลกเทคโนโลยีได้ ในอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้า อืม นั่นสินะคะ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่การผสมผสานกัน ระหว่างความคิดสร้างสรรค์ที่ AI ยังทำไม่ได้ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆในบริบทของโลกจริงๆ แล้วก็ความเข้าใจในความต้องการของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเรื่องพวกนี้แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่เราต้องสำรวจกันต่อไป